สวัสดีค่ะทุกท่านพราวพันธ์ Prediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาเมถุนนะคะหากท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดทราบเพียงราศีเกิดคือท่านเกิดระหว่าง 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมก็สามารถดูได้นะคะการทำนายจะมีผลในวันที่ 15 ธันวาคม ปีพศ 2568 จนถึงวันที่ 15 มกราคม ปีพศ 2569 ค่ะก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะคนลัคนาเมถุนนะคะในช่วงเดือนนี้นะหรือในช่วงนี้จะโดดเด่นนะในเรื่องการคิดหรือวางแผนที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะหรือมีเกณฑ์ที่นะคะจะได้เดินทางไปรับตำแหน่งก็ได้หรือได้รับโอกาสดีๆบางสิ่งบางอย่างนะเหมือนว่าจะมีการตัดสินใจนะคะเป็นเหมือนสองทางเลือกนะคะอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะหรือเรื่องความรักถ้าเราดูภาพรวมเราจะเห็นได้ว่าคนลัคนาเมถุนได้ผ่านการตัดสินใจในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะแต่มันเป็นการตัดสินใจที่ไม่ได้เป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตนะแต่ณตอนนี้เหมือนว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะโดยเฉพาะเรื่องงานนะคะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้รับโอกาสที่ดีนะคะหลายๆท่านมีเกณฑ์ได้รับโอกาสไปรับตำแหน่งนะคะอย่างที่บอกหรืออาจจะต้องเดินทางนะคะไปในที่ไกลๆนะคะเหมือนว่ามีสองทางเลือกแต่คุณจะสามารถนะคะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและถูกใจคุณนะคะบ่อยครั้งที่คนลัคนาเมถุนนะคะที่จะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาแล้วคุณก็ไม่ได้ตัดสินใจเพราะคุณมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำนะคะคุณมองถึงความพอใจความสุขใจนะคะในเรื่องการงานหลายๆท่านได้รับโอกาสที่ดีแต่คนลัคนาเมถุนอย่างที่บอกคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะบางครั้งเสน่ห์ก็นำพาความสำเร็จมาให้บางครั้งเสน่ห์ก็นำปัญหามาให้กับคุณนะ คนลัคนาเมถุนเป็นลัคนาหนึ่งที่อยู่ดีๆก็ถูกคนใส่ร้ายหมั่นไส้หรือนำปัญหามาให้เพราะความที่คุณหน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะหรือคนลัคนาเมถุนที่ทำงานกับเจ้านายที่เป็นเพศตรงข้ามนะคะสมมุติว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะและทำงานกับผู้ชายนะคะก็อาจจะถูกนินทาใส่ร้ายทั้งที่คุณไม่ได้ทำอะไรหรือว่าทำอะไรที่ผิดศีลธรรมนะ แต่บ่อยครั้งที่คุณจะเจอเหตุการณ์เช่นนี้นะเป็นเรื่องปกติคนลัคนาเมถุนน่ะเป็นคนที่มีสองบุคลิกนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางครั้งคุณก็เข้มแข็งนะบางครั้งคุณก็อ่อนแอนะบางครั้งคุณก็ปล่อยวางบางครั้งคุณก็อารมณ์ร้อนนะเหมือนว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราพบเจอปัญหาอุปสรรคมากมายเข้ามาในชีวิตโดยที่เราไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นก็อาจจะทำให้คุณหงุดหงิดใจรำคาญใจนะคะ แต่ณตอนนี้เหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีนะเหมือนว่าการตัดสินใจทุกครั้งที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ได้คิดถึงผลที่จะเกิดแต่ณตอนนี้คุณมีสิ่งที่คุณตั้งใจหรืออยากจะทำให้ประสบความสำเร็จคุณจะมีความคิดนะคะอย่างละเอียดรอบคอบนี่คือข้อดีนะคะจะมีความก้าวหน้านะคะในเรื่องการงานแต่จะต้องจัดการกับอารมณ์ของเราหรือสิ่งที่เข้ามาก่อกวนจิตใจเราอย่างที่บอกคนลัคนาเมถุนจะต้องพบเจอปัญหาอุปสรรคจากคนอื่นหรือคนอื่นหมั่นไส้เราแทงข้างหลังเรานะคะเราจะต้องนิ่งและปล่อยวางมุ่งมั่นกับการงานแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ แต่คุณจะต้องพบเจอเรื่องราวบางอย่างในที่ทำงานนะ ถ้าคุณทำงานในองค์กรก็อาจจะเจอคนเข้ามาใส่ร้ายนินทาเราในสิ่งที่เป็นด้านลบให้คุณเสียชื่อเสียงก็ต้องอดทนนิดนึงนะคะถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรที่ผิดนะคะขอให้คุณอยู่นิ่งและทุกคนจะเข้าใจในตัวคุณนะคะบางครั้งความสวยความมีเสน่ห์ก็นำปัญหามาให้กับคุณนะคะขอให้คุณวางตัวให้ดีนะคะโอกาสดีๆมันกำลังเข้ามานะคะคนลัคนาเมถุนจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานในการทำธุรกิจแต่แรกมากับการเสียชื่อเสียง
นะคะ ขอให้อดทนนิดนึงมันจะเป็นช่วงจังหวะหนึ่งนะแต่มันจะผ่านไปได้นะคะขออย่าให้คุณกังวลนะคะคนที่คิดจะเปลี่ยนงานหรือมองหาลู่ทางใหม่ๆโอกาสดีๆจะเข้ามานะคะแต่ก็ต้องอดทนนะคะไม่แนะนำว่าถ้าเกิดคุณมีงานอยู่แล้วคุณต้องการเปลี่ยนงานอย่าเพิ่งเปลี่ยนในช่วงนี้ขอให้ผ่านเดือนมกราคมไปก่อนนะคะจริงๆแล้ววันที่23ธันวาคมก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะแต่จะไม่แนะนำถ้าคุณทำอะไรแล้วไม่ได้เกิดปัญหายิ่งใหญ่นะที่คุณสามารถทำงานได้ขอให้ทำไปก่อนนะเพราะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าในอนาคตเราจะเจออะไรบ้างนะแต่คนลัคนาเมถุนเป็นคนที่มีความสามารถนะเป็นคนที่มีระเบียบแบบแผนในการใช้ชีวิตนะคะและด้วยบุคลิกหน้าตาของคุณนะคะมันทำให้คนชื่นชมคุณแล้วก็อยากจะสนับสนุนคุณนะคะคุณเป็นคนที่มีวาทศิลป์ที่ดีนะ คุณสามารถเป็นประชาสัมพันธ์ที่ดีได้นะคะหรือการสื่อสารของคุณก็สามารถโน้มน้าวจิตใจคนได้นี่คือข้อดีนะคะขอให้ระมัดระวังนะคะเรื่องคำพูดหรือการสื่อสารในที่ทำงานหรือการวางตัวเท่านั้นนะแล้วปัญหามันจะไม่เกิดนะคะในกรณีที่คุณทำธุรกิจโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันจะดีกว่าคุณทำงานในองค์กรนะเพราะการทำธุรกิจเนี่ยเวลาที่คุณประสานงานหรือติดต่อลูกค้าก็จะมีลูกค้าเก่ายังอยู่ลูกค้าใหม่เข้ามา หรือธุรกิจของคุณมันเห็นผลกำไรนะมันเป็นเหมือนว่าช่วงจังหวะดีๆมันจะเกิดขึ้นนะคะคนลัคนาเมถุนเนี่ยจะเหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้การประสานงานนะการสื่อสารการตลาดนะหรือการบริการก็ได้นะเพราะว่าความมีเสน่ห์นะต่อให้คุณบอกว่าคุณไม่สวยรูปร่างไม่ดีนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีเสน่ห์นะเหมือนว่ามีคนชื่นชมหรือนิยมชมชอบคุณนะอยากทำความรู้จักนะคะคุณเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะนะคนลัคนาเมถุนก็เป็นลัคนาหนึ่งที่ไม่มีเพื่อนแท้นะมีแต่เพื่อนที่เข้ามาหาผลประโยชน์นะอันนี้คือตามสถิตินะต้องบอกก่อนไม่ได้หมายความว่าทุกท่านเนี่ยอาจจะอาจจะมีข้อโต้แย้งว่าคุณมีเพื่อนที่ดีมากมายก็อาจจะเป็นไปได้แต่โดยสถิติแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะใจกว้างนะคะบางครั้งคนก็เข้ามาหาผลประโยชน์นะคะการเงินนี่ก็เด่นชัดนะจะมีรายได้ที่ดีเข้ามานะหลายช่องทางนะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะการเงินของคุณไม่น่าห่วงเลยนะคะหรือเอ่อการทำธุรกิจของคุณก็จะเห็นผลกำไรแต่คุณจะมีรายจ่ายของคุณเกี่ยวกับของสวยงามนะคุณเป็นคนที่แต่งตัวดีนะคะรูปร่างดีนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะก็จะผิวพรรณดีรูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์นะการแต่งตัวดีก็อาจจะหมดเงินกับของสวยงามนะคะหรือการที่ในช่วงนี้ก็อาจจะใกล้กับปีใหม่ก็อาจจะต้องมีเกณฑ์ซื้อนะคะของขวัญนะคะหรือจำเป็นจะต้องจ่ายนะคะออกไปนะคะรายได้ของคุณเนี่ยมันมีมากอยู่แล้วนะในช่วงเดือนนี้มันเห็นเด่นชัดแต่รายจ่ายก็มากอยู่นะ ก็ขอให้ระมัดระวังนิดนึงแต่คุณจะผ่านไปได้นะคะอย่าใช้เงินเพราะเราอยากนะคนลัคนาเมถุนหลายๆท่านเป็นคนที่เห็นอะไรสวยงามโดยที่คุณคิดว่าคุณอยากได้คุณก็ซื้อเลยมันไม่ได้เป็นสิ่งจำเป็นนะหลายๆอย่างที่คุณซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้คนลัคนาเมถุนเป็นคนที่มีความสุขในการจ่ายเงินมีความสุขในการช้อปปิ้งนะคะหรือแม้กระทั่งบางท่านนะคะ ก็อาจจะหงุดหงิดกับคนรอบข้างก็อาจจะใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการกินก็ได้นะคะการซื้อของสวยงามนะคะเป็นการปลดปล่อยนะความหงุดหงิดใจก็ก็อาจจะทำได้นะถ้าไม่บ่อยครั้งแต่ถ้าคุณมีความรู้สึกได้ว่าคุณมีรายได้ที่ดีเข้ามาแล้วก็สามารถจ่ายออกไปนะคะบางท่านเนี่ยก็ไม่ได้เจอปัญหานะคะแต่บางท่านก็อาจจะต้องมีรายจ่ายที่เราไม่ได้คาดคิดเข้ามานะ อาจจะมีเกณฑ์ที่ซ่อมรถก็ได้ซ่อมบ้านปรับปรุงบ้านก็ได้นะหรือคนในครอบครัวต้องการความช่วยเหลือนะคะถ้าเราใช้จ่ายเงินที่มากไปในขณะที่ครอบครัวต้องการการช่วยเหลือแล้วเราก็ไม่สามารถช่วยเขาได้มันก็จะเป็นปัญหานะคะในช่วงหลังวันที่23ธันวาคมก็จะมีข่าวดีเข้ามานะอาจจะเป็นเรื่องการเงินก็ได้ของขวัญของฝากของถูกใจหรือมีเกณฑ์ ได้ปรับเงินเดือนโบนัสก็ได้นะหรือไปรับตำแหน่งเพราะว่าในช่วงนี้คุณจะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างแต่มันไม่ใช่เป็นเรื่องเลวร้ายนะมันเป็นข่าวดีนะอาจจะมีด้านการงานก็ได้นะการเงินก็ได้นะคะหรือแม้กระทั่งความรัก
เพราะว่าอย่างที่บอกคุณนึกว่าจะมีความรักเข้ามาคนโสดเนี่ยโอกาสที่จะพบรักมีนะถ้าคุณบอกว่าคุณยังไม่ได้มีคนรักก็อาจจะมีคนเข้ามาทำความรู้จักอยู่ตลอดเวลานะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะก็จะมีคนชื่นชมเราแอบชอบเราแต่คุณก็อาจจะยังไม่ได้เลือกใครนะ บางท่านก็อาจจะมองคนลัคนาเมถุนว่าเหมือนมีใจให้กับหลายคนนะซึ่งจริงๆแล้วคุณยังไม่ได้ตกลงปรงใจกับใครก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดแต่คนอื่นมองคุณในแง่ลบนะซึ่งบ่อยครั้งนะคะซึ่งคุณก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะเป็นสิ่งที่ดีนะการที่เรามีมิตรภาพดีๆให้กับคนอื่นนะคะและเราวางตัวอย่างถูกต้องแต่ถ้าเราให้ความหวังใครนะคะ โดยที่ทำให้เขาเข้าใจผิดนะก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่นะคะในช่วงนี้มีโอกาสนะที่คนที่เรานะคะคุยอยู่เลยหรือเขาชอบเราและเราก็ชอบเขาก็อาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นเหมือนว่าคุณมีการตัดสินใจว่าเลือกใครแล้วในเรื่องความรักนะคะแต่ถ้าคนมีคู่แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องมือที่สามอย่างที่บอกคนลัคนาเมถุนต่อให้คุณแต่งงานแล้วนะ คนรอบข้างก็อาจจะสนใจคุณนะคะตรงนี้ก็ต้องขอให้ระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีปัญหาเรื่องมือที่สามนะคะแต่ถ้าคุณมีโอกาสนะได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกับคนรักของคุณนะไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยานะขอให้คุณนะคะใช้เวลาร่วมกันหรือวางแผนหรือคิดนะคะบางสิ่งบางอย่างที่คุณฝันไว้อาจจะเป็นธุรกิจเล็กๆก็ได้นะคะหรือมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถนะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันมีนะคะก็อย่างที่บอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนถึงการตัดสินใจเดือนของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จนะไปสู่สิ่งที่ดีนะคะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องและถูกใจคุณนะคนลัคนาเมถุนเป็นคนที่เก่งนะมีความสามารถมีศักยภาพในการทำงานแต่มักจะถูกมองในแง่ลบว่าคุณใช้ความสวยความมีเสน่ห์ในการ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับเงินเดือนมากกว่าคนอื่นหรือประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นหรือได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่จากเจ้านายในองค์กรนะคะนี่คือสิ่งหนึ่งนะที่เกิดขึ้นกับคนลัคนาเมถุนอยู่บ่อยครั้งถูกใส่ร้ายถูกนินทานะคะคุณก็อาจจะชินแล้วนะมีลัคนาเมถุนหลายๆท่านชินแล้วนะคะแต่มันสร้างความหงุดหงิดใจให้กับคุณ เดือนนี้จะเป็นเดือนหนึ่งนะที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นนะหรือมีคนเข้าใจคุณมากขึ้นนะคะขอให้เป็นตัวของตัวเองนะคะขอให้มั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเพราะเรามั่นใจในตัวเองเราทำเพราะเรามีความสามารถเรามีศักยภาพเพียงพอนะคะในการที่เราจะประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานหรือได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะอย่าคล้อยตามคนอื่นอย่าเชื่อคนอื่นขอให้มั่นใจนะว่าสิ่งที่เราทำเพราะตัวเรานะคะมีความสามารถนะคะและสามารถทำให้คนอื่นนะคะยอมรับนะคะในความเป็นตัวตนของคุณได้นะคะแล้วเชื่อมั่นว่าคุณทำได้อย่างแน่นอนนะคะ คุณเป็นคนที่อาจจะต้องเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างนะในช่วงนี้นะคะถ้าเราได้รับโอกาสนะคะได้เข้าไปอบรมศึกษานะคะมีการเรียนรู้อะไรที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆขอให้ใช้โอกาสอย่างเต็มที่นะคะเพราะคนลัคนาเมถุนนะคะเป็นคนที่จะสามารถเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทันสมัย และนำมาต่อยอดกับการทำธุรกิจก็ได้หรือทำงานในองค์กรนะคะเมื่อเราได้รับโอกาสขอให้ทำอย่างเต็มที่นะคะในช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือแม้กระทั่งความรักมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแต่มันแลกมากับความเหนื่อยแลกมากับการเสียชื่อเสียงนะคะขออย่าให้คุณกังวลนะมันจะเป็นช่วงหนึ่งนะคะขอให้ระมัดระวังเรื่องการวางตัวแล้วคุณจะผ่านไปได้ ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดนะคะบางครั้งการที่เราโต้ตอบใครไปนะคะบางครั้งเราอาจจะใช้คำพูดที่ผิดนะคะก็อาจจะทำให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตขอให้พยายามนะคะใจเย็นมันจะเป็นช่วงสั้นๆนะเมื่อคุณผ่านวันที่23ธันวาคมไปได้นะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นทุกคนเข้าใจในตัวคุณ
ความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นอย่างที่บอกว่ามันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญมันมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จนะคะความมีเสน่ห์ของคุณนำความสำเร็จมาให้กับคุณมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะเพราะถ้าเราจะบอกว่าคนลัคนาเมถุนประสบความสำเร็จเพราะความสามารถแต่เป็นเพราะความมีเสน่ห์ของคุณด้วยที่ได้รับการสนับสนุนหรือได้รับคำชื่นชมนะคะบ่อยครั้งที่ความสำเร็จมันต้องแลกมานะกับความเศร้าก็ได้นะคะแลกมากับหยาดเหงื่อหรือน้ำตานะแต่คุณจะสามารถยืนหยัดได้นะแล้วคุณเป็นคนหนึ่งนะลัคนาหนึ่งเลยนะคะที่เวลาประสบความสำเร็จจะเป็นการประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะจะแตกต่างจากลัคนาอื่นเวลาที่ประสบความสำเร็จก็อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่นะแต่บ่อยครั้งแต่คุณเนี่ยเวลาที่คุณประสบความสำเร็จมันจะเป็นการประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และสูงสุดนะแต่เพราะมันต้องแลกมากับความเหนื่อยแลกมากับการเสียชื่อเสียงนะคะไม่ได้บอกให้คุณกังวลใจนะแต่คุณก็อาจจะเจอเหตุการณ์เช่นนี้บ่อยครั้งนะคุณจะผ่านไปได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคุณทำได้แล้วเชื่อมั่นว่าคุณจะทำได้อย่างดีที่สุดด้วยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขออวยพรและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองคุณและครอบครัวจงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวจงมีความสุขปราศจากความทุกข์มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานธุรกิจมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นมีสติปัญญาในการแก้ปัญหาเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันอันตรายทั้งปวงมีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคนมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์สนับสนุนเมตตามีความพยายามมีความอดทนมีความมุ่งมั่นมีพลังของความเป็นนักสู้พบเจอสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตสมหวังสมปรารถนาและประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะขอเป็นกำลังใจให้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ